ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็กตากวางครับเยอรมันไอด้า1350/350 CP ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบจุดติดสมบูรณ์แล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งลมเดินเสมอกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับพ่นไฟนะครับเนี่ยทำงานปกติครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ